ถ้าพูดถึงเรื่องการขายหลายๆคนอาจจะกดข้ามคลิปนี้ไปเลยก็ได้เพราะคิดว่ามันไม่เหมาะกับตัวเองเพราะตัวเองไม่ชอบการขายแต่คุณรู้หรือไม่คะว่าไม่ว่าคุณจะชอบการขายหรือไม่การขายก็อยู่รอบตัวคุณแล้วบางครั้งคุณเองก็รับบทเป็นนักขายโดยไม่รู้ตัวเช่นถ้าคุณไปสมัครงานคุณก็ต้องขายความสามารถของตัวเองภาพลักษณ์เพื่อให้นายจ้างเห็นว่าคุณสามารถทำงานนั้นได้เพื่อจะได้รับคุณเข้าทำงานหรือถ้าคุณเป็นชายหนุ่มที่กำลังจะไปจีบหญิงสาวที่หมายปองก็เลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะต้องทำให้เธอเห็นว่าคุณเป็นคนดีเป็นสุภาพบุรุษและก็พึ่งพาได้หรือแม้กระทั่งตอนที่คุณกำลังทำพรีเซนต์โปรเจกต์ใหม่ๆของคุณก็ต้องพยายามขายเพื่อโน้มน้าวใจให้เจ้านายของคุณเห็นด้วยและอนุมัติโปรเจกต์สิ่งที่อยากจะบอกให้คุณเข้าใจอีกอย่างก็คือคนประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเป็นนักขายที่เก่งกาจแล้วถ้าวันนี้เราจะหยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดถึงการที่คุณจะเป็นนักขายที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรมาเล่าให้คุณฟังคุณคิดว่าหัวข้อนี้เริ่มน่าสนใจขึ้นหรือยังคะถ้าคุณเริ่มสนใจมันแล้วลองไปฟังเนื้อหาที่เราได้จากหนังสือเรื่อง The Greatest Salesman in the World หรือคัมภีร์ลับนักขายผู้ยิ่งใหญ่ของ Og Mandino กันค่ะ หนังสือ The Greatest Salesman in the World หรือคัมภีร์ลับนักขายผู้ยิ่งใหญ่ของ Og Mandino ถือว่าเป็นหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่งที่ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 1968 แม้ว่าจะเป็นหนังสือเก่าแต่เนื้อหาในหนังสือกลับสามารถนำมาปรับใช้ได้กับสถานการณ์ปัจจุบันและที่สำคัญหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนเทคนิคการขายเช่นการยิงแอดจัดโปรโมชั่นแต่เป็นหนังสือสอนแนวคิดของการพัฒนาตัวเองเพื่อที่คุณจะได้เติบโตทางความคิดและพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จที่ใฝ่ฝันไว้โดยเดินเรื่องผ่านเรื่องเล่าของเด็กเลี้ยงอูฐคนหนึ่งที่ชื่อฮาฟิซที่มีความใฝ่ฝันอยากจะมีความมั่งคั่งมีชีวิตที่ดีแล้วเขาก็ได้พบกับคัมภีร์โบราณ10 ม้วนที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาลเรามาดูกันว่าคัมภีร์โบราณที่ว่านั้นได้พูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างค่ะข้อแรกข้าจะสร้างนิสัยที่ดีและกลายเป็นทาสของมันในความเป็นจริงความแตกต่างเพียงข้อเดียวระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวก็คือนิสัยที่ดีนิสัยที่ดีเป็นกุญแจนำไปสู่ความสำเร็จทั้งหลายคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดีแต่คุณชอบนอนดึกกินจังก์ฟู้ดไม่ออกกำลังกายแล้วคุณจะมีสุขภาพที่ดีได้อย่างไรคะดังนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มสร้างนิสัยที่ดีคุณต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการหรือชีวิตที่คุณอยากมีก่อนแล้วค่อยมาดูว่านิสัยอะไรบ้างที่จะทำให้คุณไปถึงตรงจุดนั้นได้ก็เริ่มสร้างมันขึ้นมาเป็นนิสัยเป็นกิจวัตรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณส่วนนิสัยอันไหนที่จะฉุดรั้งคุณหรือเป็นอุปสรรคก็ต้องตัดนิสัยนั้นทิ้งไปด้วยเช่นกันค่ะข้อ2ข้าจะเริ่มต้นวันนี้ด้วยความรักในหัวใจสิ่งหนึ่งที่ผู้เขียนต้องการเน้นก็คือการรักตัวเองก่อนเมื่อคุณรักตัวเองคุณก็อยากที่จะพัฒนาหรือทำให้ตัวเองดีขึ้นคุณจะเลิกสนใจคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่หรือพวกท็อกซิกเพราะคุณรู้ว่าคนพวกนี้ทำให้คุณไม่มีความสุขไม่มีประโยชน์ที่จะไปเสียเวลากับคนเหล่านั้นคุณจะโฟกัสกับคนที่คุณรักและก็รักคุณเท่านั้นเมื่อคุณมีความรักให้กับผู้คนรอบตัวคุณก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเขาพยายามเข้าอกเข้าใจเขาสิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้คุณสามารถครองใจคนรวมถึงลูกค้าของคุณได้คุณจะไม่สามารถขายของได้เลยถ้าคุณไม่เข้าใจว่าลูกค้าคุณต้องการอะไรหรือเขากำลังมีปัญหาอะไรอยู่ข้อ3ข้าจะมานะบากบั่นจนกว่าจะสำเร็จถ้าคุณชอบอ่านหนังสือชีวประวัติของคนสำเร็จคุณจะเห็นว่าคนประสบความสำเร็จทุกคนล้วนมีความมานะบากบั่นถึงขั้นบ้าคลั่งเพราะเขารู้ว่าความพยายามเล็กๆซ้ำๆจะทำให้การงานทุกอย่างแล้วเสร็จแต่เป็นเรื่องแปลกที่ทุกคนรู้เคล็ดลับข้อนี้เป็นอย่างดีแต่ก็มีไม่น้อยเหมือนกันที่มักจะล้มเลิกความตั้งใจเมื่อถูกปฏิเสธเพียงไม่กี่ครั้งในหนังสือเขาเขียนให้กำลังใจไว้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าข้าจะมานะบากบั่น
เพราะรู้ว่าความล้มเหลวในการขายแต่ละครั้งจะเพิ่มพูนโอกาสให้ข้าทำสำเร็จในคราวถัดไปดังนั้นถ้าวันนี้คุณถูกปฏิเสธมันไม่ใช่เรื่องเสียหายเพราะทุกคนก็เคยถูกปฏิเสธมาเหมือนกันแต่มันน่าเสียดายที่คุณจะทิ้งสิ่งที่คุณต้องการเพียงเพราะถูกปฏิเสธซึ่งใครจะไปรู้ว่าจริงๆแล้วคำตอบรับอาจจะรอคุณอยู่ข้างหน้าก็ได้และอีกเรื่องที่เราว่าผู้เขียนได้อย่างดีก็คือข้าจะไม่ปล่อยให้ความสำเร็จของเมื่อวานมาล่อหลอกให้ข้าลำพองตนในวันนี้เพราะนี่คือรากฐานอันแข็งแกร่งของความล้มเหลวซึ่งข้อนี้เราชอบมากเลยเพราะว่ามันสามารถเอามาเตือนตัวเองได้ว่าวันไหนก็ตามที่คุณประสบความสำเร็จก็อย่าคิดว่าตัวเองจะเก่งหรือมีอีโก้จนไม่ฟังใครเพราะสุดท้ายสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณพังในอนาคต4. ข้าจะไม่พยายามเรียนแบบผู้อื่นให้เปล่าประโยชน์แต่ข้าจะนำเอกลักษณ์ของตนออกมาคุณไม่มีทางเรียนแบบความสำเร็จของคนได้ 100% ดังนั้นคุณควรรู้ว่าคุณมีความถนัดความชอบและจุดแข็งตรงไหนและพยายามฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ให้ดียิ่งขึ้นเพราะคุณจะทำอะไรได้ดีที่สุดเมื่อสิ่งนั้นเป็นตัวคุณอีกข้อหนึ่งที่อยากจะเสริมจากตรงนี้ก็คืออย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเพราะคนเราไม่ใช่สินค้าที่ผลิตจากโรงงานเดียวกันดังนั้นเราไม่มีทางเหมือนกันแน่นอนค่ะคุณอาจจะไม่เก่งในเรื่องที่คนอื่นเก่งแต่คุณก็อาจจะเก่งในอีกเรื่องที่คนอื่นไม่ถนัดก็ได้สิ่งที่คุณต้องโฟกัสก็คือคุณจะนำสิ่งที่คุณถนัดหรือเชี่ยวชาญนั้นมาสร้างอาชีพหรือทำประโยชน์ได้อย่างไรต่างหากค่ะ 5. ข้าจะใช้ชีวิตวันนี้ราวกับเป็นวันสุดท้ายจริงๆแล้วเรื่องนี้ถือว่าเป็นสัจธรรมข้อหนึ่งเหมือนกันเพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของคุณหรือไม่แต่ก็แปลกอีกที่ทุกคนได้รู้กฎข้อนี้แต่กลับทำตัวเหมือนว่าชีวิตจะอยู่ไปอีกนานแสนนานปล่อยเวลาไปเรื่อยๆในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนไว้ค่อนข้างดีว่าวันนี้คือทั้งหมดที่ข้ามีและโมงยามเหล่านี้คือนิรันดร์การของข้าดังนั้นข้าจะทนุถนอมแต่ละชั่วโมงของวันเพราะมันไม่อาจหวนกลับมาจริงๆแล้วถ้าทุกคนตระหนักถึงข้อนี้คุณจะไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าคุณจะพยายามพัฒนาตัวเองโฟกัสในสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของคุณเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่ต้องกลับมาเสียใจที่คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำถ้าคุณสามารถใช้ชีวิตให้เหมือนว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายได้คุณจะไม่เสียดายกับอดีตเพราะคุณรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้และจะไม่กังวลกับอนาคตเพราะเหตุการณ์นั้นยังมาไม่ถึงคุณจะเห็นคุณค่าของปัจจุบันและรู้ว่าปัจจุบันเท่านั้นที่จะเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร 6. ข้าจะควบคุมอารมณ์ตนเองคุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาให้เป็นดั่งใจที่ต้องการแต่สิ่งที่คุณจะควบคุมได้ก็คือการจัดการหรือรับมือกับสถานการณ์นั้นอย่างไรคนที่ประสบความสำเร็จแทบทุกคนมักจะรับมือหรือควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีการควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นเพราะถ้าคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้คุณก็จะไม่สามารถควบคุมตนเองหรือสถานการณ์ใดๆได้เลยให้คุณลองนึกภาพตามว่าถ้ามีคนอยู่2 คนคนแรกเจอเรื่องราวแย่ๆแต่สามารถควบคุมอารมณ์และแก้ไขปัญหาด้วยเหตุและผลขณะที่อีกคนเจอปัญหาเหมือนกันแต่เลือกที่จะตีโพยตีพายโวยวายไม่แก้ปัญหาถ้าเลือกได้คุณอยากจะทำงานร่วมกับใครคะคนแรกหรือคนที่2แล้วถ้าเลือกได้ให้สักคนมาเป็นหัวหน้าของคุณคุณจะเลือกคนไหนคะคนแรกหรือคนที่2อย่าลืมว่าสิ่งที่คุณแสดงออกมามันเหมือนภาพลักษณ์ที่ทุกคนจะจำและมองว่าคุณเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณอยากให้คนอื่นมองคุณในมุมไหนผู้เขียนได้บอกเอาไว้ว่าผู้ยอมให้ความคิดควบคุมการกระทำคือผู้อ่อนแอผู้บังคับให้การกระทำควบคุมความคิดคือผู้แข็งแกร่ง 7. ข้าจะหัวเราะให้กับโลกใบนี้ถ้าคุณสามารถหัวเราะให้กับเรื่องแย่ๆในชีวิตได้แสดงว่าคุณได้มองเห็นด้านดีๆในเรื่องนั้นเช่นกันในชีวิตหนึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณจะต้องพบเจอทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายสลับกันไปแต่สิ่งที่สำคัญก็คือมุมมองที่คุณมีต่อเรื่องนั้นๆต่างหากถ้าคุณเจอเรื่องดี
ก็ให้บอกกับตัวเองว่าแล้วมันก็จะผ่านไปและถ้าคุณเจอเรื่องร้ายๆก็ให้บอกกับตัวเองเช่นกันว่าแล้วมันก็จะผ่านไปหากทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่ผ่านไปเหตุใดคุณจึงต้องกลัดกลุ้มกับวันนี้ด้วยล่ะข้อคิดอีกอย่างที่ผู้เขียนทิ้งไว้อย่างน่าสนใจก็คือข้ายังคงเด็กอยู่เสมอเพราะความเป็นเด็กเท่านั้นที่จะทำให้ข้าเคารพผู้อื่นเป็นและตราบใดที่ข้าเคารพผู้อื่นข้าก็จะไม่มีวันทำตัวยิ่งใหญ่เกินควรเป็นเหมือนคำพูดที่คอยปรามตัวเองไม่ให้หลงระเริงไปกับความสำเร็จที่ได้รับมาและอีกอย่างที่อยากจะเสริมคือการเป็นผู้ใหญ่อาจจะทำให้เราแบกความคาดหวังความกดดันมากจนเกินไปการปล่อยให้ตัวเองเป็นเด็กบ้างอาจจะทำให้เรามีพื้นที่ให้กับความผิดพลาดของตัวเองไม่กดดันตัวเองจนเกินไปสามารถมีความสุขได้กับเรื่องเล็กๆระหว่างทางก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน 8. ข้าจะเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองอีก100 เท่าการทำให้ดีกว่าผู้อื่นนั้นไม่สำคัญสิ่งสำคัญเพียงอย่างเดียวคือทำให้ดีกว่าตัวเองที่เคยทำมาแล้วจะทำอย่างไรล่ะคุณอาจจะต้องเริ่มตั้งเป้าหมายสูงสุดของคุณก่อนแล้วซอยออกมาเป็นเป้าหมายรายวันรายสัปดาห์รายเดือนและรายปีลองดูว่าสิ่งที่วางแผนไว้เป็นไปตามเป้าหมายไหมถ้าไม่ก็ลองหาสาเหตุของมันแล้วแก้ไขไปเรื่อยๆอาจจะสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างแต่ก็อย่าล้มเลิกและหาความสนุกระหว่างทางเดินไปถึงเป้าหมายให้เจอเพราะสิ่งนี้จะทำให้เรายืนหยัดจนถึงสุดทางได้ค่ะ 9. ข้าจะลงมือทำเดี๋ยวนี้เคยไหมคะที่ชอบบอกว่ายังไม่พร้อมรอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยทำสุดท้ายก็ไม่ได้ทำเรื่องนั้นสักทีแล้วคุณรู้ไหมคะว่าสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความกลัวว่าจะทำสิ่งนั้นออกมาไม่ดีทำมันไม่สำเร็จเลยอยากจะรอดูข้อมูลรอศึกษารอหลายๆอย่างให้ลงตัวก่อนแล้วค่อยทำซึ่งความพร้อมในโลกของความเป็นจริงไม่มีหรอกค่ะและสิ่งที่จะชนะความกลัวในใจคุณได้ก็คือการลงมือทำเท่านั้นค่ะเพราะเรื่องมันจะดูยากถ้าคิดอยู่แค่ในหัวแต่ถ้าลงมือทำเรื่องนั้นจะง่ายขึ้นการลงมือทำให้คุณได้ลองผิดลองถูกรู้ว่าจะต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรเพื่อให้เป้าหมายของคุณสำเร็จลองเอาแนวคิดของ Brian Tracy มาใช้ก็ได้นะคะก็คือกินกบตัวนั้นซะให้เอางานยากๆที่เราไม่อยากทำมาทำก่อนในทุกๆวันสิ่งนี้จะช่วยลดการผลัดวันประกันพรุ่งได้ค่ะไม่ว่าวันนี้ชีวิตของคุณอาจจะอยู่ในช่วงกำลังตั้งไข่เริ่มเดินออกวิ่งหรือมั่นคงแล้วก็ตามสิ่งที่ผู้เขียนอยากให้คุณบอกกับตัวเองเสมอก็คือว่าอย่าได้ปรารถนาความมั่งคั่งและทุ่มเทแรงกายเพื่อให้ร่ำรวยอย่างเดียวแต่จงดิ้นรนเพื่อให้มีความสุขให้เป็นที่รักและสิ่งสำคัญเหนืออื่นใดคือให้ได้มาซึ่งความสงบทางใจและความปลอดโปร่งก่อนจากกันขอฝากคำคมทิ้งท้ายจากหนังสือเล่มนี้ผู้ยอมให้ความคิดควบคุมการกระทำคือผู้อ่อนแอผู้บังคับให้การกระทำควบคุมความคิดได้คือผู้แข็งแกร่งหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better สวัสดีค่ะ